เมดูซ่าหญิงสาวผู้ต้องคำสาปให้กลายร่างเป็นปีศาจร้ายเรื่องราวของเมดูซ่าในตำนานของเทพเจ้ากรีกเมดูซ่าเคยเป็นหญิงสาวธรรมดาที่มีความงามอันน่าทึ่งที่สุดโดยเฉพาะเรือนผมที่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมดูซ่าเป็นหนึ่งใน3พี่น้องกอร์กอนได้แก่สเทโนยูริอาลีและเมดูซ่าสเทโนและยูริอาลีนั้นจะมีชีวิตที่เป็นอมตะเมดูซ่าเป็นเพียงคนเดียวที่เป็นมนุษย์ธรรมดาและไม่ได้อมตะทั้ง3เป็นลูกของเทพโพไซดอนและฟอร์ซีสหรือชีโตซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นเองเมดูซ่าเป็นนักบวชหญิงที่รับใช้ในวิหารเทพีของอาเธนาซึ่งเป็นเทพีแห่งสติปัญญาและสงครามเมดูซ่าถือสัตย์ปฏิญาณว่าจะรักษาความบริสุทธิ์ไปตลอดชีวิตแต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเธอวันหนึ่งเมดูซ่าไปอธิษฐานในวิหารอาเธนาแต่ถูกเทพโพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลล่วงละเมิดในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นเทพีอาเธนาโกรธมากเพราะถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทำลายความบริสุทธิ์ของวิหารและมองว่าเมดูซ่าเป็นต้นเหตุทั้งหมดเพื่อเป็นการลงโทษเทพีอาเธนาได้สาปให้เมดูซ่าสูญสิ้นความงดงามทั้งหมดผมที่เคยงดงามก็กลายเป็นมีงูพิษเลื้อยอยู่ยั่วเยะเต็มไปหมดใบหน้าของเธอจากที่งดงามก็กลายเป็นใบหน้าที่สยดสยองสายตาของเมดูซ่าจะมีพลังวิเศษที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้สบตาของเธอก็จะกลายเป็นหินไปในทันทีเมดูซ่าถูกขับไล่ออกจากโลกมนุษย์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนรกร้างร่วมกับพี่น้องของเธอคือสเทโนและยูริอาลีซึ่งเป็นกอร์กอนเช่นกันหลายปีต่อมาเมดูซ่ากลายเป็นตำนานแห่งความหวาดกลัวไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้เธอแต่เรื่องราวของเธอกับพลิกผันอีกครั้งเมื่อเพอร์ซิอุสวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกส่งมาเพื่อตัดหัวของเมดูซ่าเพอร์ซิอุสได้รับภารกิจนี้มาจากกษัตริย์โพลิเด็กทีสซึ่งต้องการกำจัดเขาแต่กษัตริย์โพลิเด็กทีสนั้นไม่รู้ว่าเพอร์ซิอุสนั้นได้รับการช่วยเหลือจากเทพีอาเธนาซึ่งมอบโล่เงาสะท้อนให้กับเขาแล้วก็เทพเฮอร์มิสมอบรองเท้าบินให้กับเขาและยังมีดาบวิเศษของเฮเฟตัสและหมวกล่องหนของฮาเดสอีกด้วยเพอร์ซิอุสใช้โล่สะท้อนแสงนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการมองตาของเมดูซ่าโดยตรงเขาจึงใช้ภาพสะท้อนบนโล่ของเทพีอาเธนาตัดหัวของเมดูซ่าในขณะที่เธอกำลังนอนหลับและสิ่งมหัศจรรย์ที่ถือกำเนิดขึ้นหลังจากที่มีการตัดหัวเมดูซ่าเลือดของเมดูซ่าได้ก่อกำเนิดสิ่งมหัศจรรย์ก็คือม้าเปกาซัสเป็นม้าบินสีขาวที่งดงามและไคซอร์ยักษ์ทองคำที่ได้มาจากเลือดของเมดูซ่าเพอร์ซิอุสเก็บหัวเมดูซ่าไว้ในกระเป๋าวิเศษและใช้พลังของมันในหลายเหตุการณ์เช่นเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหินในที่สุดเพอร์ซิอุสก็มอบหัวของเมดูซ่าให้กับเทพีอาเธนาซึ่งนำไปติดไว้กับที่โลกของเธอเพื่อใช้ป้องกันอันตรายหัวของเมดูซ่าจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและการปกป้องเรื่องราวของเมดูซ่าถูกตีความในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของความงามและความเจ็บปวดการลงโทษที่ไม่ยุติธรรมต่อผู้หญิงในสังคมที่ชายเป็นใหญ่อำนาจของความกลัวและพลังแห่งการต่อสู้เมดูซ่าจึงเป็นทั้งตัวละครที่น่าสงสารและน่าเกรงขามในตำนานเทพเจ้ากรีกที่ยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมในปัจจุบัน